สดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ Top 5 Tips พิชิต IELTS ค่ะสำหรับคราวที่แล้วเราคุยกันไปในส่วนของ Part Reading แล้วนะคะมีใครได้เอาไปใช้แล้วได้ผลเป็นยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะสำหรับวันนี้จะมาคุยกันถึงอีกพาร์ทนึงค่ะที่หลายๆคนมีปัญหานั่นก็คือ Part Listening ค่ะ Part Listening เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะแบ่งเป็น4 section แล้วก็ความยากของ section เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆสำหรับในส่วนของ Part เนี่ยนะคะเราจะมีเวลาในการtransferข้อสอบหลังจากที่เราสอบเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยอีก10 นาทีนะคะแต่ว่าถึงแม้จะมีเวลาในการtransferข้อสอบหรืออะไรก็ตามหลายๆคนก็ยังประสบปัญหาว่าทำไม่ทันนะคะเพราะว่า Part Listening เนี่ยเขาสมมุติใน1 section เนี่ยเขาไม่ได้มานั่งบอกเราว่านี่ข้อ1ผ่านไปแล้วนะนี่ต่อไปฉันจะพูดข้อ2แล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะก็บางคนก็เริ่มรอฟังข้อ1อยู่แล้วก็ฟังไม่ทันสักทีนะคะแล้วก็นึกว่าเขายังไม่ได้พูดคำตอบของข้อ1ก็ยังรอฟังข้อ1ทั้งที่จริงๆเนี่ยเขาพูดข้อ2ข้อ3ไปแล้วนะคะก็ทำไม่ทันอย่างน่าเสียดายนะคะแต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมาแนะนำ5 เทคนิคที่จะช่วยพิชิต IELTS Part Listening นี้ได้ค่ะเทคนิคข้อแรกนะคะก็คืออ่านคำตอบก่อนเสมอค่ะไม่ว่าจะเป็นคำตอบประเภท multiple choice complete the sentence หรือว่าเป็นพวก diagram นะคะการอ่านคำตอบก่อนเนี่ยทำให้เราพอ get idea ว่าเดี๋ยวเขาจะพูดเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าอย่างเขาให้เป็นแผนที่เรามาเราก็รู้ว่าเขาน่าจะพูดถึงถนนหรือว่าชื่อตึกชื่อเมืองอะไรอย่างนี้นะคะเราก็พอรู้ว่าเดี๋ยวเราจะต้องตอบอะไรเทคนิคข้อที่2ค่ะเทคนิคข้อที่2คือระวังเรื่องการเปลี่ยนคำตอบค่ะอันนี้เป็นลักษณะของข้อสอบ IELTS นะคะที่เขาจะชอบพูดคำตอบมาคำตอบนึงเสร็จแล้วสักพักนึงเขาก็บอกว่าพูดผิดนะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยนะคะหรือเขาอาจจะพูดว่า I would like to book a room on Monday เสร็จแล้วเราก็เขียน Monday ไปสักพักนึงเขาพูดไปพูดมาเขาบอกว่า it's Tuesday instead I'm sorry เราก็ต้องเปลี่ยนคำตอบตามเขาไปด้วยนะคะจริงๆเนี่ยประมาณ 80% ของข้อสอบ IELTS เลยนะคะจะมีการเปลี่ยนคำตอบพอเวลาเราได้คำตอบหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็เตรียมตัวฟังเลยนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่าถ้าเขาไม่เปลี่ยนเนี่ยเราก็ค่อยสบายใจได้ว่าเราตอบถูกแล้วค่ะมาที่เทคนิคข้อที่3ค่ะเทคนิคข้อที่3ก็คือการสะกดชื่อแปลกๆค่ะชื่อแปลกๆเนี่ยถ้าเป็นชื่อคนเนี่ยก็อย่างเช่นชื่อที่ไม่ใช่เจนจอห์นแอนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะแต่ว่าชื่อแปลกๆเนี่ยจะเป็นได้ทั้งชื่อคนชื่อเมืองชื่อถนนเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีเวลาเขาสะกดชื่อมาให้นะคะพยายามเขียนให้ถูกแล้วก็อันนี้ก็รวมถึงเวลาเขาบอกเบอร์โทรมาด้วยนะคะพยายามตั้งใจฟังให้ดีเขียนเบอร์โทรให้ถูกต้องค่ะมาที่เทคนิคข้อที่4ค่ะเทคนิคข้อที่4ก็คือการเดาคำตอบก่อนนะคะอย่างเช่นว่าจะเป็น noun จะเป็น adjective หรือว่าเป็น verb นะคะสมมุติถ้าเราเห็น article a and the นำหน้าคำที่เราต้องเติมคำตอบเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าคำนี้คำตอบเนี่ยจะต้องเป็นคำนามแน่ๆเลยนะคะมาที่เทคนิคข้อสุดท้ายค่ะเทคนิคข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยชอบทำกันมากเลยนะคะนั่นก็คืออ่านไปด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยค่ะเพราะว่าอ่านเตรียมตัวก่อนไม่ทันอ่านดูคำตอบก่อนไม่ทันนะคะก็เลยพยายามที่จะอ่านนะคะที่บทสนทนาหรือว่าบทบรรยายเขาเนี่ยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะอย่าทำนะคะเพราะจะทำให้เราอ่านก็ไม่รู้เรื่องแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องด้วยค่ะถ้าเกิดว่าอ่านไม่ทันจริงๆนะคะไม่ต้องอ่านค่ะเราก็ตั้งใจฟังอย่างเดียวพอเขาพูดจบเนี่ยเราก็ค่อยมารีบทำคำตอบจะมีโอกาสตอบได้ถูกมากกว่าค่ะแต่ว่าข้อนี้ก็มีข้อยกเว้นนะคะนั่นก็คือถ้าเกิดเขาบอกชื่อคนหรือว่าเขาบอกเบอร์โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็รีบจดลงไปนะคะเพราะอย่างนั้นเขาพูดจบเราก็จำไม่ได้แล้วค่ะมาติดตามเทคนิคพิชิต IELTS อื่นๆต่อในคราวหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ